เครียดจัง ทำไมลูกเราคอยังไม่แข็งนะ เด็กข้างบ้านคลอดหลังลูกเรา ตอนนี้คอแข็งแล้ว ทำยังไงดีนะ กลัวลูกผิดปกติจัง ไม่ต้องเครียดนะคะคุณแม่ วันนี้เด็กทารก Everything Channel หาข้อมูลมาให้แล้วค่ะ เด็กพัฒนาการช้าคือเด็กที่ไม่สามารถทำสิ่งต่างๆได้เหมือนเด็กคนอื่นในช่วงอายุเดียวกัน และมีหลากหลายอาการที่สามารถบ่งบอกว่าลูกคุณพัฒนาการช้า โดยคุณพ่อคุณแม่จะต้องสังเกตอาการด้วยตัวเอง อย่าปล่อยปละละเลย เพราะถ้ารักษาช้าผลที่เกิดขึ้นอาจอยู่กับลูกคุณแบบถาวรเลยค่ะและสัญญาณสำคัญที่บอกว่าลูกคุณพัฒนาการช้าจะมีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ ข้อแรก ศีรษะ หากคุณแม่สังเกตเห็นว่าลูกมีศีรษะที่เล็กหรือใหญ่เกินไป นั่นก็อาจบ่งบอกได้ว่า ลูกอาจจะมีการเจริญเติบโตทางสมองที่ผิดปกติได้ Okay. ส่วนขนาดเส้นรอบศีรษะโดยปกติของเด็กนั้น จะมีขนาดโดยประมาณดังนี้ค่ะทารกแรกเกิดถึง 3 เดือน ขนาดรอบศีรษะจะอยู่ที่ 35 เซนติเมตร ส่วนทารกอายุ 4 เดือน รอบศีรษะจะอยู่ที่ 40 เซนติเมตรค่ะ ข้อ 2 หู อย่างแรกเลยให้คุณแม่สังเกตว่า ใบหูของลูกผิดรูปหรือไม่ อยู่ต่ำหรืออยู่สูงเกินไปอย่างเห็นได้ชัดหรือเปล่า ติ่งหูยาวผิดปกติ รูหูอยู่ในตำแหน่งปกติหรือไม่ หลังจากนั้นเมื่อลูกอายุได้ประมาณ 6 เดือน ให้ลองสังเกตดูว่า ลูกสามารถหันหน้าตามทิศทางของเสียงได้หรือไม่ การให้ลูกฟังเสียงที่มีโทนเสียงแตกต่างกัน รวมถึงการพูดคุยตอบโต้ จะเป็นการช่วยกระตุ้นพัฒนาการด้านการฟังของลูกได้ในระดับหนึ่ง แต่หากลูกไม่ตอบสนองกับเสียงที่ได้ยินรอบข้าง เช่น ไม่หัน ไม่สะดุ้งหรือตกใจเมื่อมีเสียงดัง ก็อาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความผิดปกติได้ค่ะ ข้อ 3. ดวงตา หากว่าลูกมีพัฒนาการล่าช้า ตาของลูกจะห่างจนผิดปกติ ตาเหล่เข้า ตาเหล่ออก หรือหากมองเห็นแสงสะท้อนจากรูม่านตาลูกเป็นสีขาว แสดงว่ามีความผิดปกติอยู่ด้านหลังรูม่านตา อาจจะเป็นต้อ มีเนื้องอก หรือจอประสาทตาลอกได้ค่ะ และมาถึงข้อที่ 4 จมูก โดยทั่วไปทารกจะเริ่มได้กลิ่นตั้งแต่อายุได้ 3 วันแล้วค่ะ ยิ่งถ้าเป็นกลิ่นของคุณแม่ เขาก็จะยิ่งพยายามหันไปหาด้วยความคุ้นเคย แต่หากลูกไม่ตอบสนอง หรือไม่มีปฏิกิริยากับกลิ่นต่างๆเลย เช่น ไม่นิ้วหน้าหรือจามเมื่อมีกลิ่นฉุน ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีความผิดปกติ หรือหากดั้งจมูกบี้หรือเชิดมาก ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ต้องดูหน้าตาโดยรวมด้วย เช่น หางตาชี้ กระหม่อมแบน ลิ้นใหญ่ ซึ่งอาจจะเป็นอาการของเด็กดาวน์ซินโดรมได้ ข้อที่ 5 ปาก สังเกตง่ายๆว่า ลูกปากแหว่งเพดานโหวหรือไม่ ลูกพูดไม่ชัด ติดอ่างเสียงผิดปกติ ไม่เล่นเสียงและส่งเสียงอ้อแอ ไม่โต้ตอบคำพูดตามวัยหรือไม่ หรือหากลูก2 ขวบแล้วยังพูดคำที่ไม่มีความหมาย ไม่ทำตามคำสั่งและไม่พยายามพูดกับคนอื่น ก็อาจเป็นไปได้ว่า ลูกมีพัฒนาการทางภาษาที่ล่าช้าค่ะ และข้อ 6 ลิ้น อาการผิดปกติ คืออาการที่ลูกมีลิ้นใหญ่ ลิ้นยืดออกมาขณะพูด น้ำลายไหลย้อยอยู่ตลอด อาปากกว้างไม่หุบ ไม่กลืนอาหาร ไม่เคี้ยวอาหาร เคี้ยวข้าวนาน หรือไอ และสำลักบ่อยๆ ข้อ 7 แขน ขา และลำตัว เด็กที่มีพัฒนาการที่ผิดปกติ จะมีลักษณะแขนขายาวไม่เท่ากันทั้งสองข้าง นิ้วยึดติดกัน นิ้วเกิน 5 นิ้ว หรือนิ้วกุด กล้ามเนื้อแขนขาเกร็งเกินไป ทำให้เด็กเคลื่อนไหวลำบาก และเคลื่อนไหวผิดปกติ ข้อหรือสะโพกหลุด แบะออกมามากเกินไป หรือหนีบติดกันไม่ยอมแบะ มีอาการท้องผูกเรื้อรัง ซึ่งเป็นสัญญาณของการเคลื่อนไหวลำไส้มีปัญหา
หรืออาจมีปัญหาเรื่องการย่อยและการดูดซึม หรือหากลูกมีกล้ามเนื้อแขนขานุ่มนิ่มอ่อนปวกเปียกจนไม่มีแรงในการเคลื่อนไหว ยกแขนยกขาลำบากไม่สามารถควบคุมลำตัวเพื่อทรงตัวให้มีความสมดุลขณะถูกอุ้ม ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น 3 เดือนยังคอไม่แข็ง 9 เดือนยังไม่คว่ำหรือยังไม่คลาน 1 ขวบแล้วยังหยิบของเล่นไม่ได้กำมือไม่ได้ เหล่านี้ก็อาจเป็นสัญญาณว่าลูกพัฒนาการผิดปกติได้ค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 8 ผิวหนังสังเกตว่าลูกมีสีผิวที่ผิดปกติหรือไม่ เช่น มีปานเป็นริ้ว เป็นแนวสีขาวหรือสีดำเป็นแถบใหญ่ มีปานตามผิวหนังมากกว่า 6 จุด หลังมีปานลายเป็นต้นคริสต์มาส บวกกับกล้ามเนื้อนิ่ม ผิวหนังแห้งอย่างมาก คันและต้องเกาอยู่ตลอดเวลา และสัญญาณสำคัญของลูกพัฒนาการช้า ดูได้ตามนี้ค่ะ ข้อ 1 ศีรษะ ข้อ 2 หู ข้อ 3 ดวงตา 4. จมูก 5. ปาก 6. ลิ้น 7. แขนขาและลำตัว 8. ผิวหนัง 8 ข้อนี้จดให้ทันจำให้ขึ้นใจนะคะ เมื่อคุณแม่ทราบแล้วว่าอาการแบบไหนที่บ่งบอกว่าลูกเข้าข่ายเป็นเด็กพัฒนาการช้า ก็อย่าลืมลองไปสังเกตลูกน้อยที่บ้านดูนะคะ ว่าเข้าข่ายหรือเปล่า แอดมินขอเตือนเรื่องการเลี้ยงลูกโดยใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ เช่น เปิดทีวี แท็บเล็ต หรือมือถือให้ลูกดู เพราะคิดว่าไม่เป็นอะไร สื่อพวกนี้แหละค่ะ ตัวขัดขวางพัฒนาการของเด็กทารก เลี้ยงลูกแบบเราไม่ต้องอายใคร แค่เลี้ยงอย่างใส่ใจก็พอ อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ กดเลย